ในสนามรบของยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับเส้นพรมแดนมันไม่ได้อยู่แค่บนแผนที่อีกต่อไปแล้วแต่มันคือเรื่องของข้อมูลข่าวสารคือการเคลื่อนไหวของผู้คนเรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่ชายแดนที่กำลังลุกเป็นไฟนะครับแต่ไปเริ่มกันที่อีกฟากหนึ่งของโลกเลยซึ่งเป็นที่ที่แนวรบรูปแบบใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นลองนึกภาพตามนะครับวันที่14ธันวาคมปี2025แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่เกิดขึ้นที่เมืองแอดิเลดประเทศออสเตรเลียที่นั่นเสียงของชาวกัมพูชาดังก้องไปทั่วท้องถนนเลยข้อความของพวกเขาเนี่ยสั้นๆง่ายๆแต่บอกเลยว่าเต็มไปด้วยความโกรธนั่นก็คือคำว่าหยุดโกหกและมันไม่ใช่แค่ที่ออสเตรเลียที่เดียวนะครับคือคลื่นความไม่พอใจเนี่ยมันกระจายไปทั่วโลกเลยในวันเดียวกันนั้นเองชาวกัมพูชาทั้งในเกาหลีใต้แคนาดาแล้วก็นิวซีแลนด์ต่างพร้อมใจกันออกมาเดินขบวนเพื่อเรียกร้องในสิ่งเดียวกันคำถามสำคัญเลยก็คือไอ้คำโกหกที่ว่าเนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันแน่อะไรที่ทำให้คนพลัดถิ่นทั่วโลกต้องลุกฮือขึ้นมาประท้วงพร้อมๆกันขนาดนี้เอาล่ะเพื่อจะหาคำตอบเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของวิกฤตครั้งนี้กันก่อน โอเค เพื่อที่เราจะเข้าใจความโกรธของผู้ประท้วงเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปไม่กี่วันก่อนหน้า ไปดูที่ชนวนของเรื่องทั้งหมด นั่นก็คือการปะทะกันอย่างรุนแรงของทหารตรงชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งมันทวีความรุนแรงขึ้นเร็วมากครับ โอ้โห ตัวเลขนี้300,000กว่าคน มันไม่ใช่แค่สถิติในกระดาษนะครับ แต่นี่คือชีวิตคนจริงๆ คือพ่อแม่ พี่น้อง ลูกหลาน ที่ต้องทิ้งบ้าน ทิ้งทุกอย่างที่พวกเขาสร้างมาทั้งชีวิต เพื่อหนีตายจากความขัดแย้งที่มันประทุขึ้นมาจากทั้งสองฝั่งของชายแดน แล้วสถานการณ์มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันธรรมดานะครับ มันบานปลายไปถึงขั้นที่เครื่องบินรบ F-16 ของไทยทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายในกัมพูชา มีรายงานพลเรือนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย11คนแล้วคนอีกเป็นแสนต้องอพยพท่ามกลางสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายก็ต่างโทษกันไปมา คือมันกลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมเต็มรูปแบบไปแล้วอย่างรวดเร็ว ทีนี้พอสถานการณ์มันแรงขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่ามหาอำนาจระหว่างประเทศก็ต้องเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย แต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยมันกลายเป็นความสับสนวุ่นวายทางทูตแบบสุดๆเลยอ่ะมาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับว่ามันวุ่นวายขนาดไหน เริ่มจาก 12 ธันวาคม ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐโพสต์โซเชียลเลยบอกว่า2ฝ่ายตกลงหยุดยิงแล้วนะ พอมาวันที่ 13 ประธานอาเซียนเสนอให้หยุดยั่วยุกันตอน4 ทุ่ม ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา นายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชาก็ประกาศเลยว่าโอเคกัมพูชารับข้อเสนอนี้ แต่แล้วพอมาวันที่ 14 ทุกอย่างกลับตาลปัดเลยครับ เมื่อนายกของไทยออกมาปฏิเสธทั้งหมดบอกว่าไม่เคยมีข้อตกลงอะไรทั้งนั้น สไลด์นี้มันโชว์ให้เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือมันมีความขัดแย้งกันแบบสุดขั้ว ในขณะที่ฝั่งหนึ่งทั้งสหรัฐทั้งกัมพูชากำลังพูดถึงคำว่าสันติภาพกับการหยุดยิง แต่อีกฝั่งหนึ่งคำประกาศอย่างเป็นทางการจากฝั่งไทยกลับเป็นคนละเรื่องไปเลย คำถามก็คือแล้วใครกันแน่ที่พูดความจริง และนี่แหละครับคือหลักฐานชิ้นโบแดงเลยที่มันเฉลยว่าคำโกหกที่ผู้ประท้วงเขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร นี่คือข้อความส่วนตัวจากนายกมาเลเซียที่นายกไทยเอามาเปิดเผยต่อสาธารณะซึ่งมันชัดเจนมากว่าสิ่งที่เสนอไปมันไม่ใช่การหยุดยิงเราพอการทูตในห้องแอร์มันล้มเหลวมันก็เลยเกิดแนวรบใหม่ขึ้นมาแต่แนวรบนี้ไม่ได้อยู่ในสนามรบจริงๆนะครับไม่ได้สู้กันด้วยทหารแต่สู้กันโดยพลเมืองธรรมดาเนี่ยแหละที่อยู่ห่างออกไปเป็นพันๆไม้ปรากฏการณ์แบบนี้เราเรียกว่า diaspora activism พูดง่ายๆก็คือมันไม่ใช่แค่การประท้วงธรรมดาแต่มันคือการที่ชุมชนชาวกัมพูชาที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยเขากำลังพยายามสร้างนโยบายต่างประเทศในฉบับของประชาชนขึ้นมาเองเพื่อกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างนอกประเทศครับแล้วกลยุทธ์ของพวกเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับมันแยบยลแล้วก็มีขั้นตอนชัดเจนหนึ่งเลยคือทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสิทธิมนุษยชนระดับโลกไม่ใช่แค่เรื่องทะเลาะกันที่ชายแดนสองคือการควบคุมเรื่องเล่าโดยการสื่อสารตรงไปที่สื่อต่างชาติเลยไม่ต้องผ่านช่องทางรัฐและ3คือการสร้างแรงกดดันทางการเมืองในประเทศที่พวกเขาอยู่อย่างออสเตรเลียหรือแคนาดาคือพูดง่ายๆว่าเมื่อการทูตแบบเดิมๆมันใช้ไม่ได้ผลพวกเขาก็เลยหันมาใช้สารแห่งความคิดเห็นของสาธารณชนทั่วโลกแทนคำพูดนี้มันสะท้อนหัวใจของแคมเปญทั้งหมดเลยครับคือพวกเขาไม่ได้ขอให้ใครมาเข้าข้างแต่ขอแค่ให้รายงานความจริงเพราะพวกเขาเชื่อว่า
ความจริงนี่แหละคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของพวกเขาแล้วที่สำคัญคือที่พวกเขาเคลื่อนไหวได้เร็วแล้วก็มีพลังขนาดนี้ก็เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาทำคือชุมชนชาวกัมพูชาพลัดถิ่นในออสเตรเลียเนี่ยเขามีเครือข่ายแล้วก็มีประสบการณ์การเคลื่อนไหวทางการเมืองมาอย่างโชคโชนอยู่แล้วพอเกิดเรื่องขึ้นก็เลยสามารถระดมผลได้ทันทีเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเลยเป็นมากกว่าแค่ข้อพิพาทระหว่างสองประเทศนะครับแต่มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลยที่ชี้ให้เห็นอนาคตของความขัดแย้งระหว่างประเทศในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดภาพนี้มันเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลยครับถึงการเปลี่ยนแปลงของอำนาจคือจากเดิมที่อำนาจในการกำหนดทิศทางความขัดแย้งมันอยู่ในมือนักการทูตกับรัฐบาลผ่านช่องทางที่เป็นทางการลับๆตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมันกลายเป็นยุคที่พลเมืองที่เชื่อมต่อกันทั่วโลกเนี่ยสามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้ด้วยตัวเองโดยใช้โซเชียลมีเดียเป็นอาวุธแล้วสนามรบมันก็ไม่ใช่แค่พื้นที่ทางกายภาพอีกต่อไปแต่เป็นสนามรบทางความคิดเห็นของคนทั้งโลกดังนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือในความขัดแย้งยุคใหม่การควบคุมเรื่องเล่าหรือ narrative เนี่ยมันอาจจะสำคัญไม่แพ้การเคลื่อนทัพในสนามรบเลยก็ได้ชุมชนระดับโลกสามารถท้าทายข้อมูลที่มาจากรัฐและเรียกร้องความรับผิดชอบในเวทีนานาชาติได้แล้วเรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าในยุคที่รัฐบาลอาจจะล้มเหลวการทูตอาจจะเงียบงันแล้วเสียงของคนธรรมดาที่อยู่ไกลบ้านกลับดังกว่าคำถามก็คือใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ที่จะพูดในนามของชาติและนี่อาจจะเป็นโฉมหน้าใหม่ของอำนาจในศตวรรษที่ 21 ก็เป็นได้ครับ